กัสชูคำขวัญวันเด็ก2564ทั้งแซ่บทั้งพีคโดนใจชาวเน็ตรัวๆจ้าต้อนรับวันเด็กแห่งปี2564ด้วยคำขวัญจากท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีว่าเด็กไทยวิถีใหม่ร่วมไทยสร้างชาติด้วยภักดีมีคุณธรรมแต่ปีนี้เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ทำให้หลายพื้นที่หรือว่าตามสถานที่ต่างๆหน่วยงานต่างๆของทั้งรัฐและเอกชนต่างงดกิจกรรมกันเพียบเลยค่ะหลายคนก็ร่วมสุขสันต์วันเด็กผ่านทางโลกออนไลน์พร้อมกับโพสต์ภาพวันเด็กอวดกันอย่างยกใหญ่รวมไปถึงเหล่าเซเลบริตี้ดาราคนดังบ้านเรากันด้วยล่ะค่ะขณะที่ทางบางคนเองก็ร่วมแต่งคำขวัญวันเด็กฉบับใหม่ๆมีทั้งดีๆมีทั้งฮาๆก็เยอะค่ะเช่นเดียวกันกับนักแสดงสาวโฟกัสจิรกุลที่ขอร่วมแต่งคำขวัญวันเด็กต้อนรับปี2564นี้หน่อยจ้าโดยประโยคที่บอกว่าคำขวัญวันเด็กของหนูนั้นโตไปไม่ลุงตู่แม่งานนี้ถูกอกถูกใจชาวเน็ตจำนวนมากมีคนเข้าไปกดไลค์กดแชร์กันเพียบเลยทีเดียวค่ะ